สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านกระผมชื่อนายนันทภพเกื้อเกตชื่อเล่นชื่อแบงค์อายุ18ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนอ่าวลึกปัญญาสันครับอุปนิสัยของผมเป็นคนที่ร่าเริงพูดเก่งเข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับเวลาทำงานผมจะมุ่งมั่นและตั้งใจให้งานออกมาสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีครับและอีกหนึ่งความฝันอันยิ่งใหญ่ของผมคือการที่ผมได้รับข้าราชการครูนั่นเองครับผมมีความคิดนี้ตั้งแต่เด็กเลยครับว่าอยากเป็นครูผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเป็นอย่างมากและออกกำลังกายอยู่เป็นประจำผมเลยมีความคิดว่าผมถนัดในด้านนี้ผมจึงอยากประกอบอาชีพครูพละในอนาคตครับขึ้นมัธยมผมก็ชอบเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านความเป็นผู้นำด้านคุณธรรมจริยธรรมอีกทั้งด้านจิตอาสาครับจึงทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีบุคลิกภาพความเป็นครูครับจึงทำให้ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมจะศึกษาในคณะครุศาสตร์ให้ได้ครับทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผมได้ติดตามเพจของมหาวิทยาลัยมาตลอดนะครับว่ามีคณะที่ผมอยากจะเรียนนั่นก็คือคณะครุศาสตร์วิชาเอกพละศึกษาครับผมนั้นชื่นชมและชื่นชอบในสถาบันแห่งนี้ครับแถมยังมีหลักสูตรที่ทันสมัยอีกด้วยและยังมีอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะสามารถเจรไนหินที่ธรรมดาที่มีค่าไม่มากพอให้กลายเป็นเพชรที่มีมูลค่ามากได้อย่างแน่นอนครับถ้าผมได้ศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ผมจะมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแน่วแน่บวกกับผมมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาที่ผมตัดสินใจเรียนในคณะนี้ผมเชื่อว่าศักยภาพของผมจะทำให้ผมประสบความสำเร็จในสถาบันนี้ได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ